V-H-E, keep it pretty, pretty savage. เรียกได้ว่าปี2020นี้เนี่ยนะคะ Blackpink ปล่อย Blink หนักมากกับการปล่อย The Album ที่มีทั้งเพลงของตัวเองแล้วก็เพลงที่ร่วมคอลแลบกับนักร้องดังคนอื่นๆออกมาให้ฟังกันจนหนำใจเลยเนี่ยใคร cover ก็ cover ไปค่ะใคร dance ก็ dance ไปเลยนะส่วนนาตาชาก็ขอเก็บคำศัพท์เจ๋งๆคูลๆมาฝากเพื่อนๆชาว English Learner กันดีกว่าค่ะวันนี้นาตาชาก็เลยเอาคำนี้มาฝากกันค่ะSAVAGE, keep it pretty, pretty savage. SAVAGE, คำนี้เนี่ยอ่านว่า savage นะคะเป็นคำ adjective หรือคำคุณศัพท์ค่ะแปลว่าโหดร้ายป่าเถื่อนดุร้ายแต่ว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยเราจะแปลคำนี้ว่าเจ๋งเฉียบเริดนะคะลองมาดูประโยคกันค่ะ The savage in human is hard to eradicateThe savage in human is hard to eradicate. ด้านมืดในตัวมนุษย์ยากที่จะกำจัดออกไปให้สิ้นซากได้นะคะลองดูอีกสักตัวอย่างนึงค่ะ Can you say that again? It's a really savage idea. Can you say that again? It's a really savage idea. พูดอีกทีได้ไหมนั่นเป็นความคิดที่เฉียบมากซึ่งเนื้อหาทั้งหมดในเพลงนี้นะคะเหมือนเป็นการตอบโต้กลับไปจากที่สาวๆเคยโดนตำหนิเคยโดนว่าเคยเป็นข่าวมาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนประโยคที่แอดยกมานั้นมันเหมือนกับว่าเพลงเขาอยากจะสื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างเนี่ยคุณอยากเห็นฉันในมุมไหนล่ะถ้าคุณดีกับฉันฉันก็ดีตอบปล่อยพลังงานด้านบวกด้านที่สวยงามออกมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณร้ายกับฉันหรือทำให้ฉันเจ็บปวดแล้วก็เตรียมรับมือกับความร้ายกาจป่าเถื่อนด้านมืดของฉันไว้ได้เลยฉันใส่ไม่ยั้งแน่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าอยากจะเห็นฉันในมุมไหนอะไรประมาณนี้เนี่ยวันนี้เพื่อนๆได้เรียนคำศัพท์เจ๋งๆคูลๆจากเพลงใหม่ของ Blackpink กันไปแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็รอดูคลิปต่อไปของแอดมินด้วยนะสำหรับวันนี้แอดคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะThanks for watching. I am Natasha from Choose to Shine channel. SAVAGE, keep it pretty, pretty savage.